ปริศนา HeLa Cells เซลล์อมตะที่โลกขโมยของเธอไปแฟ้มคดี Henrietta Lacks The Secret of HeLa Cells จากซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files หากพร้อมกันแล้วก็ขอเชิญเข้าสู่เรื่องจริงที่สยองกว่าจินตนาการได้เลยครับ ในห้องแลบที่เย็นเฉียบทั่วทุกมุมโลกมีบางสิ่งที่ยังมีชีวิตอยู่มันกำลังเติบโตแบ่งตัวและเดินทางไปทั่วทุกที่บางส่วนของมันถูกส่งไปเหยียบดวงจันทร์บางส่วนช่วยหยุดยั้งโรคระบาดที่ฆ่าคนนับล้านและบางส่วนอาจกำลังอยู่ในร่างกายของคุณตอนนี้แต่ที่น่าเหลือเชื่อที่สุดคือเจ้าของสิ่งนี้เสียชีวิตไปแล้วกว่า70 ปีเธอคือผู้หญิงที่โลกไม่เคยรู้จักชื่อจนกระทั่งความตายของเธอกลายเป็นสมบัติที่มีมูลค่านับล้านล้านเหรียญและเป็นปาฏิหาริย์ทางการแพทย์ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้นี่ไม่ใช่พล็อตจากหนังไซไฟแต่นี่คือเรื่องจริงของ Henrietta Lacks และเซลล์อมตะที่ถูกขโมยไปจากร่างกายของเธอยินดีต้อนรับสู่ The Medical X-Files กับปริศนาที่มีชื่อว่า HeLa Cells เซลล์ที่ไม่มีวันตายมกราคมปี 1951 ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดของยุคแบ่งแยกสีผิวในอเมริกา Henrietta Lacks คุณแม่ลูก5วัย 31 ปีก้าวเข้าไปในโรงพยาบาลจอห์นฮอปกินส์เธอรู้สึกถึงปุ่มประหลาดที่เติบโตอยู่ในท้องของเธอมันคือสิ่งที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของเธอและคนทั้งโลกไปตลอดกาลดร.จอร์จ เกย์หัวหน้าฝ่ายวิจัยเนื้อเยื่อในขณะนั้นกำลังพยายามทำในสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกล้มเหลวมาตลอดนั่นคือการเลี้ยงเซลล์มนุษย์ให้มีชีวิตอยู่นอกร่างกายโดยเขาไม่รู้เลยว่าเนื้อร้ายที่เขากำลังจะตัดออกมาจากตัวเฮนเรียตตาคือกุญแจที่เขาตามหามาทั้งชีวิตขณะที่เฮนเรียตตานอนอยู่บนเตียงผ่าตัดเพื่อรับการรักษาด้วยรังสีแพทย์ได้แอบเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อของเธอไปโดยที่เธอไม่มีโอกาสได้เซ็นยินยอมและไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ถูกพรากไปนั้นจะกลายเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอไม่มีวันตายทีมของดร.เกย์พยายามเลี้ยงเซลล์มนุษย์มานับครั้งไม่ถ้วนแต่ทุกครั้งเซลล์เหล่านั้นก็ตายลงภายในไม่กี่วันพวกเขาเริ่มหมดหวังจนกระทั่งตัวอย่างเนื้อเยื่อของเฮนริเอตตาถูกนำมาวางใต้กล้องจุลทรรศน์และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้วงการวิทยาศาสตร์อ้องตกตะลึงเซลล์ของเฮนริเอตตาไม่ตายพวกมันไม่เพียงแต่มีชีวิตรอดแต่ยังแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้งทุกๆ24 ชั่วโมงเซลล์ของเธอก็เพิ่มจำนวนเป็น2 เท่าราวกับมีพลังงานบางอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดมันคือความเป็นอมตะที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญการค้นพบนี้คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์มันเป็นเหมือนจุดกำเนิดของเครื่องมือใหม่ที่จะนำพาการแพทย์ก้าวไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดดเซลล์นี้ถูกตั้งชื่อตามเจ้าของที่ไม่มีวันรู้ตัวว่า HeLa Cells กำลังจะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลโลกเริ่มต้องการฮีล่าเซลล์ของเฮนเรตาถูกส่งไปทั่วทุกมุมโลกมันกลายเป็นฮีโร่ที่มองไม่เห็นในเกือบทุกความสำเร็จทางการแพทย์ตั้งแต่การพัฒนาวัคซีนโปลิโอที่ช่วยเด็กนับล้านคนไปจนถึงการศึกษาโรคมะเร็งเอดส์และการทดลองยาใหม่ๆที่ช่วยรักษาชีวิตคนทั้งโลกแต่นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้หยุดแค่บนโลกฮีล่าถูกส่งขึ้นไปบนอวกาศพร้อมกับยานอวกาศลำแรกๆเพื่อศึกษาว่าเซลล์ของมนุษย์จะตอบสนองอย่างไรในสภาวะไร้น้ำหนักส่วนหนึ่งของเธอเดินทางไปไกลกว่าที่เธอเคยฝันและมีชีวิตอยู่ในที่ที่มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถไปถึงได้ฮีล่ากลายเป็นโรงงานผลิตเซลล์ขนาดใหญ่มันถูกผลิตซ้ำเป็นล้านล้านครั้งจนน้ำหนักรวมของเซลล์ทั้งหมดอาจมากกว่าน้ำหนักตัวของเฮนเรียตตาตอนมีชีวิตอยู่หลายพันเท่า
แต่ในขณะที่โลกก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งกลับไม่มีใครรู้เลยว่าเจ้าของเซลล์เหล่านี้คือใครเวลาผ่านไปกว่า 20 ปีในขณะที่บริษัทเวชภัณฑ์ทั่วโลกทำกำไรมหาศาลจากเซลล์เฮล่าครอบครัวของเฮนเรียต้ายังคงใช้ชีวิตอย่างยากลำบากพวกเขาไม่เคยรู้เลยว่าแม่ของพวกเขาถูกนำชิ้นส่วนไปใช้และไม่เคยได้รับเงินแม้แต่เซนเดียวจากอุตสาหกรรมพันล้านนี้ความจริงถูกเปิดเผยเพียงเพราะความผิดพลาดเมื่อนักวิทยาศาสตร์ต้องการตัวอย่างเลือดจากลูกๆของเธอเพื่อไปวิจัยต่อลูกของเฮนเรียต้าเข้าใจผิดว่าพวกเขากำลังถูกตรวจเช็คมะเร็งแต่ความจริงคือพวกเขาถูกมองเป็นเพียงแหล่งข้อมูลเพื่อต่อยอดธุรกิจที่พวกเขาไม่มีส่วนได้เสียนี่คือคำถามที่สั่นสะเทือนวงการจริยธรรมทั่วโลกร่างกายของเราเป็นสิทธิ์ของเราจริงหรือไม่เมื่อส่วนหนึ่งของตัวเราถูกพรากไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่เจ้าของกลับถูกทิ้งไว้ข้างหลังในฐานะความลับที่ไม่มีใครอยากพูดถึงแม้วันนี้จริยธรรมทางการแพทย์จะเปลี่ยนไปและชื่อของเฮนเรียต้าแล็กซ์จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะมารดาแห่งการแพทย์สมัยใหม่แต่บทเรียนจากเรื่องนี้ยังคงย้ำเตือนเราเสมอว่าเบื้องหลังทุกความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่มักมีหัวใจและความสูญเสียซ่อนอยู่เสมอเฮนเรียต้าอาจจะจากโลกนี้ไปแล้วในทางกายภาพแต่ในหลอดแก้วในห้องแลบและในร่างกายของมนุษย์เกือบทุกคนบนโลกใบนี้ส่วนหนึ่งของเธอยังคงเต้นตุบตับและแบ่งตัวต่อไปอย่างไม่สิ้นสุดเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่เคสทางการแพทย์แต่เธอคือความเป็นอมตะที่แท้จริงขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับ The Medical X-Files ในวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับที่เปลี่ยนโลกแบบนี้อย่าลืมกด subscribe และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดว่าร่างกายของเราควรเป็นสมบัติ